ผมมีชีต Data นะครับซึ่งจะมีข้อมูลอยู่เป็นชุดๆแต่ละชุดก็จะมี Header แบบนี้นะครับผมต้องการรวมข้อมูลที่อยู่ในหน้านี้นะครับเข้าไปใน Power Query โดยจัดระเบียบให้มันกลายเป็น Data Table วิธีทำผมไปที่ Data แล้วก็ Get Data from File แล้วก็ From Excel Workbook จากนั้นเราเลือกไฟล์นี้นะครับชื่อไฟล์ Combine Sheet กด Import เข้าไป จากนั้นนะครับเราจะเห็นข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ก็คือจะมีชีตชื่อ Data แล้วก็ชีตเปล่าที่ชีต1เราต้องการ transform ชีต Data นะครับกดชีต Data แล้วก็กด transform Data ตรงนี้ในหน้าของ Power Query นะครับเราต้องการบรรทัดแรกบรรทัดนี้ให้กลายเป็นคอลัมน์เรากดที่ transform แล้วก็ use first row as header จากนั้นนะครับที่บรรทัด null เราไม่เอานะครับเราฟิลเตอร์ null ทิ้งแล้วก็บรรทัดที่เป็น header ของแต่ละชุดข้อมูลตรงนี้เราก็จะไม่เอาด้วยดังนั้นเราจะฟิลเตอร์คำว่า country ออกไปด้วยเราก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เรากลับมาดูที่ source ตรงนี้นิดหนึ่ง ที่ซอร์สนะครับมันใช้คำสั่ง Excel Workbook ตามด้วยไฟล์ Content จากนั้นมันอ้างอิงชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ทีนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อเราย้ายไฟล์ตัวเนี้ยไปไว้ที่โฟลเดอร์อื่นหรือเราเปลี่ยนชื่อไฟล์เพราะว่าชื่อตรงนี้ที่ซอร์สนะครับมันจะไม่ถูกเปลี่ยนตามนั่นหมายความว่า Query ตัวนี้มันจะ Error ทันทีวิธีแก้ไขนะครับเวลาเราย้ายไฟล์นี้ไปไว้ที่โฟลเดอร์อื่นหรือมีการเปลี่ยนชื่อไฟล์เราต้องกลับมาแก้ไขชื่อที่ตรงนี้ด้วยทุกครั้งมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ครับก็คือเราสามารถทำชื่อไฟล์ตรงนี้ให้มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าเราจะย้ายไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหนหรือว่าเราเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นอะไรชื่อมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยดังนั้น Query ตัวนี้จะไม่ Error นะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเขียนสูตรเพื่อแสดงโลเคชันของไฟล์ให้ได้ก่อนสูตรใน Excel นะครับเราจะใช้สูตรเซลล์เปิดวงเล็บไฟล์ name ปิดวงเล็บตอนนี้นะครับเราได้โฟลเดอร์แล้วก็ชื่อไฟล์แล้วแต่ว่ามันมีปัญหานิดหนึ่งก็คือตรงนี้มันมีวงเล็บก้ามปูครอบชื่อไฟล์ไว้แล้วก็มันตามด้วยชื่อชีตดังนั้นเราต้องเอาส่วนนี้ออกนะครับวิธีเอาออกเดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งก่อนว่าวงเล็บก้ามปูตัวหลังเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนจากนั้นเราจะใช้คำสั่ง left นะครับเพื่อเอาท่อนหลังนี้ออกไปต่อจากนั้นเราจะหาตัวนี้นะครับแล้วก็แทนค่ามันด้วยค่าว่างทำกันทีละขั้นนะครับจากเซลล์ไฟล์ name ตัวนี้นะครับผมหาตำแหน่งมันก่อนผมไปใช้คำสั่ง search นะครับโดยที่ผมจะหาเครื่องหมายก้ามปูปิดแล้วก็คอมมาเราจะหาจากไฟล์นี้ตำแหน่งมันคือตำแหน่งที่73นะครับจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง left left เปิดวงเล็บ text ชื่ออะไรนะครับก็คือ text ก็คือชื่อไฟล์นี้ก็คือ cell เปิดวงเล็บไฟล์ name ปิดวงเล็บแล้วก็ตำแหน่งที่73ปิดวงเล็บท้าย enter ตอนนี้เราได้มาแล้วครับชื่อชีตตรงนี้มันหายไปแล้วแต่ว่ามันยังมีวงเล็บปิดอยู่ดังนั้นผมต้องแก้ก็คือผมต้องขยับมาอีกตำแหน่งหนึ่งผมลบ1ได้แล้วทีนี้เราเอาวงเล็บก้ามปูตัวเปิดออกด้วยเพราะฉะนั้นผมจะใช้คำสั่ง substitute นะครับเปิดวงเล็บแล้วก็ด้านหลังตรงนี้
เราจะบอกว่าแทนค่าตัววงเล็บเปิดตัวนี้ด้วยค่าว่างตอนนี้นะครับเราได้ไฟล์ path ของเราแล้วก็คือตรงนี้ทีนี้เราระบุตัวนี้นะครับว่ามันชื่อไฟล์ path กดเซฟนะครับจากนั้นเราไปที่ Data แล้วก็ get data from table range ตรงนี้เลยในหน้าของ Power Query นะครับตอนนี้มันอ้างอิงชื่อไฟล์ path อยู่ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามโลเคชันแล้วก็ชื่อไฟล์จากตรงนี้นะครับเราคลิกขวาแล้วก็ Drill down ลงมาจากนั้นเราใช้คำสั่ง file content เติม s ด้วยเปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บมันโชว์ออกมาเป็นไฟล์ตัวไฟล์ Excel แล้วนะครับจากนั้นเราใช้คำสั่งต่อเป็น excel workbook เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บด้านหลังมันแสดงข้อมูลออกมาแล้วนะครับมันจะเห็นชื่อของ Table Data อยู่ตรงนี้แล้วก็ชีต1แล้วก็ตัวไฟล์ path ที่เราสร้างไว้นะฮะเราจะใช้ Data จากตรงนี้นะครับจากชีตชื่อ Data เรากดที่ Table ตรงนี้ได้เลยจากนั้นเรา transform ข้อมูลนะครับผมโปรโมท header ก่อน use first row as header ตัวนี้เมื่อโปรโมท header แล้วนะครับบรรทัดที่เป็น null ตรงนี้แล้วก็บรรทัดที่เป็น header ของแต่ละชุดข้อมูลตรงนี้นะครับพวกนี้เราจะลบทิ้งดังนั้นเราจะใช้ฟิลเตอร์ลบ null ออกไม่เอา null แล้วก็บรรทัดที่เป็น country ไม่เอาด้วยกดโอเคทีนี้เรากันเหนียวไว้นิดนึงนะครับการเลือกข้อมูลจากชีตเนี่ยบางทีมันจะมีคอลัมน์อื่นๆที่เราไม่ต้องการติดมาด้วยดังนั้นเราจะ make sure ว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นคอลัมน์ที่เราต้องการจริงๆนะครับเราจะใช้วิธีเลือกที่คอลัมน์แรกนะครับกด Shift ไว้แล้วก็เลือกคอลัมน์สุดท้ายคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง remove other column นะครับตรงนี้ remove other column เท่านี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วก็ไฟล์นี้เวลามันจะย้ายไปที่โฟลเดอร์อื่นหรือว่าเปลี่ยนชื่อไฟล์ Query ตัวนี้มันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่